เด็กคนนี้คืออาวุธพิฆาตที่จะหยุดสงคราม AI ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกัน วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง The Creator หนังออกฉายปี 2023 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์แชร์คอมเมนต์และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok สปอยกันของเรากันด้วยนะครับและตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆด้วยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนำคลิปกันได้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับในโลกอนาคตไม่ไกลนักมนุษย์ได้สร้างหุ่นยนต์ที่ควบคุมด้วย AI ขึ้นมาและเรียกมันว่า Simulant โดยมนุษย์พยายามสร้างมันให้ดูเหมือนคนและก็มีผู้คนไปสแกนหน้าตาเพื่อบริจาคให้หุ่นพวกนี้นำเอาไปใช้เพื่อเป็นตัวตนของมันอีกด้วยไม่นานนักพวกมันก็เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆไปจนถึงทำหน้าที่ผู้ควบคุมฝูงชนเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองแต่ในปี 2055 ได้เกิดเหตุนิวเคลียร์ถล่มลอสแองเจลิสจากความผิดพลาดของกลุ่มซิมูแลนต์ทำให้ประชาชนเสียชีวิตเป็นนับล้านคนหลังจากนั้นผู้คนในฝั่งโลกตะวันตกก็ร่วมมือกันแบนการใช้งานเหล่าหุ่นยนต์ AI ต่างกับโลกตะวันออกที่ตอนนี้ถูกเรียกว่านิวเอเชียที่ยังใช้ AI กันอยู่และผลิตพวกมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงกับมีการสนับสนุนสิทธิความเท่าเทียมกันระหว่างมนุษย์และเหล่าซิมจนทำให้อเมริกาเริ่มประกาศสงครามกับเหล่าซิมที่อยู่ในนิวเอเชียโดยใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ทันสมัยที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมันมีชื่อว่ายานโนแมดและหน้าที่ของมันก็คือการคอยสแกนหาพวกซิมและก็จัดการยิงระเบิดทิ้งโดยเป้าหมายของพวกอเมริกาคือการตามหาผู้สร้างและผู้นำของเหล่าซิมในนิวเอเชียที่มีชื่อว่าเนอร์มาตาเพื่อจะฆ่าและก็หยุดยั้งการผลิตของพวกซิมให้หมดไปจากโลก10 ปีต่อมาหลังเหตุนิวเคลียร์ระเบิดกลุ่มทหารของอเมริกากำลังซุ่มเข้าโจมตีนิวเอเชียโดยมียานโนแมดคอยสแกนหาพวกซิมที่ใกล้ๆนั้นมีบ้านของสองผัวเมียชื่อโจชัวและภรรยาแสนสวยที่มีรอยสักรูปร่างแปลกๆอยู่กลางหลังและเธอก็กำลังท้องอยู่เธอมีชื่อว่ามายาทั้งคู่ดูมีความสุขกับชีวิตที่นี่มากพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆมาจากหน้าบ้านโจชัวก็เลยใส่ขาเทียมและลุกออกจากเตียงเพื่อไปดูแล้วก็พบกับซิมซึ่งเป็นเพื่อนๆของเขาที่นำทีมโดยซิมที่ชื่อว่าฮารุนที่จับหนึ่งในทหารอเมริกันมาทหารคนนี้มีชื่อว่าดูหนึ่งในซิมซ้อมดูแล้วก็ถามว่าเข้ามาทำไมแต่ดูก็ไม่ยอมพูดและไม่นานกองทหารและยานโนแมดก็มาถึงทำให้ฮารุนบอกให้ทุกคนเตรียมตัวหนีและก็รีบตรงไปที่ชายหาดเพื่อจะเตรียมเรือส่วนมายาก็ขึ้นไปจัดการของที่บนบ้านพอได้อยู่กับดูกันแค่2คนโจชัวก็เผยตัวตนว่าเขารู้จักกับดูอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนกันพร้อมทั้งด่าดูว่าทำไมเขาถึงพาทหารมาที่นี่เพราะแผนการแฝงตัวของเขานั้นใกล้จะสำเร็จแล้วและกำลังจะได้ตัวเนอร์มาตาระหว่างนั้นพวกทหารก็มาถึงและเข้ายิงโจมตีใส่พวกซิมโจชัวรีบวิทยุไปแจ้งพวกทหารด้านนอกให้หยุดยิงเพราะว่าเขากำลังจะได้ตัวเนอร์มาตาตามแผนแล้วแต่มายาก็ลงมาพอดีและได้ยินสิ่งที่สามีของตัวเองพูดและก็ได้รู้ว่าเขาหลอกเธอมาตลอดว่าเขานั้นได้ออกจากการเป็นทหารแล้วแต่โจชัวกลับยังแฝงตัวแล้วก็ตามจับเนอร์มาตาพ่อของเธออยู่โจชัวพยายามอธิบายให้เมียฟังว่าเขารักเธอจริงๆแม้จะทำภารกิจอยู่แต่เขาก็ห่วงแล้วก็รักเธอเหมือนเดิมที่เขาต้องการจะจัดการนั้นก็แค่พวกซิมไม่ใช่พวกมนุษย์แต่มายากลับไม่ฟังเพราะเธอเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของพวกซิมทำให้เธอรักพวกซิมเหมือนกับเป็นครอบครัวก่อนที่เธอจะชักปืนขึ้นใส่โจชัวและก็ยืนยันว่าเธอจะไม่ยอมหนีไปจากกลุ่มซิมเด็ดขาดระหว่างนั้นพวกทหารก็เข้ามาลากเอาตัวโจชัวออกไปส่วนตัวมายาเองก็หนีขึ้นเรือไปที่ชายหาดทางน้ำตาไม่นานยานโนแมดก็มาถึงและสแกนเจอเรือของกลุ่มมายาและก็ยิงระเบิดเข้าใส่จนเกิดระเบิดไฟลุกท่วมเป็นวงกว้างฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีส่วนโจชัวก็ทำได้แค่วิ่งตามมาที่ชายหาดและก็เห็นเมียกับลูกถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาตัวเอง5 ปีต่อมาโจชัวกลับมาใช้ชีวิตเสงเคร่งของตัวเองที่อเมริกาเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อจะเข้ารับการบำบัดจากจิตแพทย์ทุกวันส่วนงานที่เขาทำคือตามเก็บกวาดซากต่างๆที่จุดกราวซีโร่ของระเบิดนิวเคลียร์บ่ายวันหนึ่งโจชัวกับเพื่อนร่วมงานไปตามเก็บซากซิมในนั้นแต่มันกลับลุกขึ้นมาแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาตะโกนร้องขอชีวิตเหมือนกับคนจริงๆจนทำให้โจชัวต้องรีบปิดเครื่องมันเพื่อให้เพื่อนร่วมงานของเขาสงบสติลงได้และเลิกคิดว่ามันเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเขาก่อนที่จะนำเอาซากของพวกมันไปทิ้งในเครื่องบดทำลายหลังเลิกงานโจชัวกลับบ้านมานั่งดูรูปเก่าๆของมายาและก็ร้องไห้ออกมาทุกวันเพราะว่าเขายังทำใจไม่ได้วันหนึ่งขณะที่โจชัวกำลังว่ายน้ำอยู่นายทหาร2 คนได้แก่นายพลแอนดรูและผู้พันหญิงฮาเวลก็ได้เข้ามาหาโจชัวพร้อมกับภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งมีการตรวจเจอว่ากลุ่มเนอร์มาตาในนิวเอเชียได้ผลิตซิมพิฆาตขึ้นมาเพื่อจะเป็นอาวุธทำลายล้างยานโนแมดและถ้าโนแมดถูกทำลายมนุษยชาติก็จะแพ้สงครามนี้ให้กับพวกซิมพวกเขาจึงอยากได้ตัวโจชัวเข้ามาร่วมทีมเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่รู้รายละเอียดแผนผังในห้องแลบแห่งนั้นแต่โจชัวก็ไม่สนใจโลกใบนี้แล้วเขาไม่มีอะไรเหลือเลยทั้งเมียและลูกต่อให้โลกล่มสลายแค่ไหนเขาก็ไม่แคร์ฮาเวลจึงเปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนให้เขาดูว่าในกลุ่มของเนอร์มาตานั้นมีผู้นำกลุ่มคอยบงการอยู่ซึ่งก็คือมายาเมียของโจชัวนั่นเองพอรู้ว่าเมียยังไม่ตายโจชัวยังตกลงรับงานทันที
โจชัวออกเดินทางไปกับทีมของฮาเวลมุ่งตรงไปที่นิวเอเชียแล้วก็พาทีมตรงไปที่ทางเข้าห้องแลบก่อนจะพบว่าได้มีการสร้างหมู่บ้านทับเอาไว้จ่าแม็กไบรน์เลยเข้ามาขู่ชาวบ้านเพื่อถามหาทางเข้าแลบโดยการขู่ว่าจะยิงหมาของเด็กคนนั้นทำให้เด็กคนนั้นยอมบอกทางเข้าพอเปิดทางเข้าไปได้พวกเขาก็ลงไปเริ่มสาดกระสุนใส่คนทันทีโจชัวรีบตรงไปที่กล้องวงจรปิดเพื่อเปิดหามายาโดยที่ไม่สนใจภารกิจของตัวเองพวกทหารไล่ยิงนักวิทยาศาสตร์ไปเรื่อยๆแต่พวกนั้นก็รีบปิดประตูเอาไว้ได้ทันแต่โจชัวก็บอกว่าประตูเปิดได้โดยการสแกนใบหน้าพวกทหารก็เลยไปควักเอาใบหน้าของคนที่ตายคนหนึ่งมาเปิดประตูได้ในที่สุดที่ด้านนอกเองทหารอีกคนก็คอยดูลาดราวเอาไว้และตำรวจก็โผล่มาทันทีตอนแรกเธอแกล้งว่าจะทำเป็นว่ายอมแพ้แต่แล้วทหารอีกคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ไล่ยิงตำรวจทิ้งแต่ไม่นานนักตำรวจอีกกลุ่มก็มาเพิ่มมากขึ้นและก็เริ่มยิงสู้เธอจนทำให้เธอต้องติดอยู่ตรงนั้นด้านของทีมโจชัวเองหลังเข้ามาได้พวกเขาก็รีบเข้าไปในห้องแลบที่ลึกขึ้นเพื่อจะตามหาอาวุธพิฆาตพวกเขาพยายามแฮกรหัสเพื่อเปิดประตูเก็บอาวุธระหว่างนั้นพวกตำรวจและกลุ่มเนอร์มาต้าก็เข้ามามากขึ้นทหารคนอื่นๆเลยออกไปสมทบกับเพื่อนเพื่อจะกันไว้จนกว่าจะแฮกได้สำเร็จโดยให้โจชัวเฝ้าทางไว้แล้วก็รอจนกว่าพวกเขาจะกลับมาพอประตูเปิดออกโจชัวก็ไม่รอและก็เลยวิ่งเข้าไปเพื่อหวังจะได้เจอกับมายาแต่สิ่งที่เขาได้เจอนั้นกลับกลายเป็นซิมเด็กคนหนึ่งที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ซิมตัวนี้มีชื่อว่าแอลฟี่โจชัวตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มีการสร้างซิมเด็กขึ้นมาแต่แล้วเขาก็ถูกนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งโผล่เข้ามายิงเข้าใส่จนล้มลงก่อนที่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นจะเปิดประตูลับแล้วก็บอกให้แอลฟี่หนีไปแอลฟี่ไต่ขึ้นบันไดและก็หนีออกมาด้านนอกได้ก่อนจะเห็นว่าที่ด้านนอกนั้นกำลังสู้กันอยู่ส่วนโจชัวเองก็รีบวิ่งตามออกมาเพื่อจะตามหามายากลางผู้คนที่กำลังวิ่งหนีตายทีมทหารที่เหลือรีบวิ่งกลับไปที่ยานเพราะตอนนี้พวกเขากำลังจะแพ้และยานโนแมดกำลังจะบินมาเพื่อทิ้งระเบิดที่นี่แต่ฮาเวลต้องการจะตรวจสอบอะไรบางอย่างก่อนที่จะหนีด้านของทหารหญิงที่คอยการตำรวจเอาไว้พอเห็นว่าทีมสั่งอพยพเธอก็รีบวิ่งกลับไปที่ยานทันทีโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกตำรวจยิงระเบิดเวลาติดเอาไว้ที่หลังพอเธอขึ้นไปถึงยานระเบิดมันก็นับครบเวลาพอดีและมันก็ระเบิดขึ้นจนยานพังและฆ่าทุกคนจนหมดยานระเบิดตกลงไปที่กลางเมืองและก็โนแมดมาถึงพอดีแล้วก็จัดการยิงซ้ำถล่มเมืองจนราบเป็นหน้ากลองและแรงระเบิดก็โดนโจชัวกระเด็นสลบไปด้วยโจชัวฟื้นขึ้นมาที่ริมแม่น้ำในตอนเช้าแล้วก็พบว่าแอลฟี่มายืนมองเขาอยู่โจชัวโยนหินใส่แอลฟี่เพื่อจะไล่เธอให้ไปซะเพราะเขาเองไม่ได้สนใจภารกิจอะไรแต่แรกอยู่แล้วแต่แอลฟี่ก็โยนหินเข้าใส่โจชัวกลับโจชัวไม่สนใจและเดินออกตามหามายาต่อแต่ระหว่างทางก็ไปพบกับทหารที่กำลังบาดเจ็บหนักโจชัวก็เลยอุ้มเขาไปด้วยแล้วก็พาไปที่บ้านพักหลังหนึ่งเพื่อจะหลบตำรวจแต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนตามมากลายเป็นว่าแอลฟี่เดินตามพวกเขามาด้วยแล้วก็นั่งดูทีวีอยู่ข้างๆโจชัวเดินไปปิดทีวีเพื่อไม่ให้เสียงดังดึงความสนใจตำรวจแต่แล้วแอลฟี่ก็ยกมือขึ้นพนมก่อนจะสั่งให้ทีวีมันเปิดเองได้ทำให้โจชัวได้รู้ว่าแอลฟี่คืออาวุธพิฆาตที่พวกทหารกำลังตามหาอยู่ตอนนั้นเองก็มีวิทยุสื่อสารจากฮาเวลส่งเข้ามาหาทหารที่ยังรอดอยู่ทำให้ซิมชาวบ้านแถวนั้นได้ยินแล้วก็เดินตรงมาสำรวจที่บ้านโจชัวบอกเรื่องแอลฟี่ให้ฮาเวลได้รู้ฮาเวลก็เลยสั่งให้โจชัวทำลายแอลฟี่ทิ้งซะแต่ก่อนจะสั่งงานสำเร็จวิทยุก็ถูกตัดขาดออกและพวกตำรวจก็เข้ามาตามจับตัวฮาเวลเอาไว้พอเข้าไปถึงในรถก็พบว่ามีทหารอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม็กไบรน์และนายตำรวจชื่อบุยที่ทำหน้าที่คอยควบคุมพวกเขาในรถด้านของโจชัวเขาลังเลไม่กล้าที่จะยิงแอลฟี่ทิ้งแต่แล้วเขาก็ต้องลดปืนลงเมื่อเห็นว่าแอลฟี่กำลังวาดรูปรอยสักที่หลังของมายาในกระดาษซิมชาวบ้านเข้ามาพอดีเราก็รีบเข้ามาใช้ปืนขู่เพื่อจะปกป้องแอลฟี่เอาไว้และบอกว่าเขาจะฆ่าโจชัวทิ้งระบบแปลคำทำให้โจชัวรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกยิงแล้วก็จัดการยิงสวนไปที่ซิมคนนั้นจนพังแต่ก็ทำให้พวกตำรวจได้ยินเสียงปืนด้วยและก็ตามมาที่บ้านหลังนี้ทันทีโจชัวถามแอลฟี่ว่าเขาจะตามหามายาได้ที่ไหนแอลฟี่ก็เลยบอกโจชัวไปว่ามายานั้นอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าเดียนแดงจังหวะนั้นตำรวจก็เข้ามาถึงแล้วก็เริ่มยิงโจมตีเข้าใส่โจชัวเขาจึงพาแอลฟี่เข้าไปหลบในรถก่อนที่พวกตำรวจจะโยนระเบิดเข้าใส่แต่ก็มีหมาแถวนั้นวิ่งมาคาบระเบิดกลับไปหาพวกตำรวจซิมจนทำให้ระเบิดทำลายพวกตำรวจซิมไปจนหมดแอลฟี่สั่งงานรถให้ติดขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้โจชัวขับรถหนีออกมาได้ด้านของฮาเวลเองก็จัดการปล้นเอารถตำรวจออกมาได้สำเร็จแล้วก็รีบขับตามหาโจชัวและแอลฟี่ทันทีฝั่งของโจชัวทหารที่กำลังบาดเจ็บใกล้จะตายก็ยกปืนขึ้นขู่โจชัวแล้วก็บอกให้เขารีบพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าเขาบาดเจ็บหนักใกล้จะตายแล้วแต่โจชัวกลับไม่สนใจเอาแต่จะตามหาเมียโจชัวอธิบายไปว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลมากเขาจะพาไปหาเพื่อนเขาที่อยู่ใกล้กว่านั้นและน่าจะมีโอกาสรอดมากกว่าแต่เพราะว่าบาดแผลเจ็บหนักสุดท้ายทหารคนนั้นก็ตายอยู่ดีมีรถผ่านทางมาพอดีโจชัวเลยเอาหมวกเข้าใส่ให้แอลฟี่เพื่อปิดบังรูปลักษณ์ของซิมของเธอก่อนที่จะทิ้งรถคันนั้นและขอติดรถชาวบ้านไปแทนพวกฮาเวลตามมาจนถึงรถที่โจชัวจอดทิ้งเอาไว้ก่อนจะพบกับศพของทหารคนนั้นฮาเวลจัดการส่งมาใส่เครื่องก๊อปปี้ความทรงจำเครื่องนี้จะทำหน้าที่เก็บความจำสุดท้ายของคนตายแสวไว้ในชิปจากนั้นก็จะนำมาใส่ในร่างของซิมเพื่อจะถามถึงความทรงจำสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะตายฮาเวลใส่ความทรงจำทหารเข้าไปในซิมตำรวจบุญพ
พอทหารในร่างของบุญตื่นขึ้นก็มีท่าทางตกใจที่ได้เห็นร่างของตัวเองนอนเป็นศพอยู่ข้างๆแล้วก็เอาแต่ร้องไห้จะหาเมียของตัวเองฮาเวลพยายามเค้นเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดเพราะเขานั้นตายมานานแล้วทำให้ความทรงจำเปิดได้เพียงไม่กี่วินาทีสุดท้ายก็ได้รู้ว่าโจชัวได้เอาตัวแอลฟี่ออกเดินทางไปที่เมืองที่ชื่อว่าเดียนแดงด้านของโจชัวพวกเขานั่งรถมาแล้วก็มาติดอยู่ที่จุดตรวจก่อนเข้าเมืองตำรวจมาตรวจดูเพราะตอนนี้มีประกาศจับโจชัวที่ลักพาตัวแอลฟี่หนีมาโจชัวก็เลยต้องลงไปแอบที่เบาะหลังตำรวจบอกให้แอลฟี่ถอดหมวกเพื่อจะขอดูหูซิมของเธอแต่แล้วแอลฟี่ก็สั่งให้ไฟฟ้าในเมืองดับลงและเธอก็บังคับรถขับหนีไปจากจุดตรวจมาได้แต่พวกของฮาเวลเองที่ปล้นรถตำรวจมาก็ได้ยินวิทยุเกี่ยวกับการหนีครั้งนี้ด้วยทำให้พวกเขารีบตามมาทันทีโจชัวพยายามถามแอลฟี่ว่าเดียนแดงอยู่ที่ไหนแต่แอลฟี่ก็ไม่ยอมตอบแต่ก็มีตำรวจออกมาตามตรวจคนพอดีโจชัวก็เลยรีบพาแอลฟี่ขึ้นรถไฟหนีและก็ได้พบว่าบนรถไฟนั้นมีซิมหลายตัวที่หน้าตาเหมือนกับมายาเพราะเธอได้บริจาคใบหน้าให้กับซิมพวกนั้นระหว่างเดินทางโจชัวกับแอลฟี่ก็ได้คุยกันเรื่องต่างๆแอลฟี่ถามถึงเรื่องการเป็นคนดีและคนชั่วและการได้ขึ้นสวรรค์โจชัวบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดียังไงก็คงไม่ได้ขึ้นสวรรค์สุดท้ายแอลฟี่ก็คิดว่าตัวเองจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นเพียงแค่ซิมไม่ใช่มนุษย์ระหว่างที่แอลฟี่หลับไปโจชัวก็คิดถึงความหลังตอนที่เขาแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มเนอร์มาตาช่วงแรกๆและดูเพื่อนของเขาก็ได้ให้แหวนวงหนึ่งกับโจชัวเพื่อจะไปขอมายาแต่งงานแต่จริงๆแล้วมันเป็นแหวน GPS เพื่อใช้สะกดรอยโจชัวเลยคิดว่าเขาจะใช้แหวนวงนี้ในการตามหามายาถ้าเธอยังคงสวมมันอยู่เขาก็เลยตั้งใจจะเดินทางไปหาดูเพื่อนทหารของเขาแต่ระหว่างทางก็มีคนเห็นโจชัวกับเด็กและก็ได้โทรแจ้งตำรวจไปโจชัวพาแอลฟี่ไปถึงโรงงานผลิตซิมซึ่งตอนนี้มีดูเป็นคนดูแลอยู่เพราะว่าหลังจากที่ดูโดนจับตอนต้นเรื่องดูก็เปลี่ยนฝั่งมาเป็นพวกของเนอร์มาตาและก็ตกหลุมรักกับซิมตัวหนึ่งชื่อว่าคามิและก็อยู่ด้วยกันและก็ทำงานที่นี่โจชัวขอให้เพื่อนตรวจความทรงจำแอลฟี่เพื่อจะตามหาที่อยู่ของมายาแต่เพราะว่าแอลฟี่ถูกเข้ารหัสพิเศษเอาไว้ก็เลยตามหาไม่ได้โจชัวก็เลยให้เขาตรวจที่อยู่ของแหวนแทนแม้ดูจะยืนยันว่ามายาตายไปแล้วแต่โจชัวก็ไม่ยอมฟังคามิพาแอลฟี่ไปพักผ่อนระหว่างที่รอแอลฟี่รับรู้ได้ว่ามีคนกำลังตามมาจับตัวเธอแอลฟี่ก็เลยบอกให้คามิไปดูแต่พอไปตรวจดูกลับเป็นแค่คนส่งอาหารแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นตำรวจที่ปลอมตัวมาก่อนที่พวกนั้นจะบุกเข้ามายิงคามิจนตายเพื่อจะมาเอาตัวแอลฟี่ไปจนไม่ดูเสียใจมากโจชัวรีบตามขึ้นมาแล้วก็จัดการตำรวจไปได้หลายคนก่อนที่จะพาแอลฟี่และดูหนีไปได้ตำรวจส่งกำลังเสริมตามมาแต่กำลังเสริมพวกนั้นกลับเป็นฮาเวลที่ปลอมตัวมาด้วยแล้วก็ยิงตำรวจคนอื่นๆทิ้งก่อนที่เธอจะเอาหัวของคามิออกมาด้วยเพื่อจะมาแฮกดูความทรงจำเพื่อดูว่าโจชัววางแผนอะไรต่อไปพวกของโจชัวเดินทางตามไปถึงแหวนแล้วก็พบว่ามันคือบ้านเก่าของเขากับมายาก่อนจะพบว่าแหวนนั้นมันถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่นานแล้วระหว่างที่โจชัวตรวจดูภาพระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับมายาแอลฟี่ก็เดินเข้ามาตามหาเขาเพื่อจะบอกว่ากำลังมีคนมาทำให้โจชัวตะโกนด่าแอลฟี่ไปที่มากวนเขาตอนกำลังทำเรื่องสำคัญทำให้แอลฟี่เสียใจแล้วก็ร้องไห้โจชัวนึกขึ้นมาได้ว่าแอลฟี่เองก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งทำให้โจชัวมองเห็นแอลฟี่เป็นมนุษย์มากขึ้นและเขาก็เข้าไปกอดแอลฟี่เพื่อจะขอโทษเธอระหว่างนั้นดูก็วิ่งเข้ามาหน้าตาตื่นเพื่อจะเตือนว่ามีตำรวจมาถึงแล้วแต่ดูก็ถูกยิงเข้าพอดีก่อนตายดูได้บอกความจริงกับโจชัวไปว่าที่จริงแล้วเนอร์มาตาไม่ใช่พ่อของมายาแต่คือตัวมายาเองต่างหากที่เป็นเนอร์มาตาและก็เป็นผู้นำของกลุ่มซิมนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาบุกเข้าไปโจมตีบ้านของโจชัวเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองหลังดูตายโจชัวพยายามพาแอลฟี่หนีแต่พวกเขาก็ถูกล้อมแล้วก็ถูกจับทันทีแต่กลายเป็นว่าพวกทหารที่บุกมาจับไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นกลุ่มของซิมของฮารุนและโจชัวก็ถูกตีจนสลบไปโจชัวฝันถึงตอนที่เขาได้เจอกับมายาครั้งแรกแล้วก็เริ่มหลงรักกันก่อนที่มายาจะเล่าเรื่องของเธอให้ฟังว่าเธอถูกพวกซิมรับมาเลี้ยงแต่เล็กๆและก็รักเธอเหมือนกับเป็นลูกจริงๆทำให้เธอรักและก็ผูกพันกับพวกซิมเหมือนครอบครัวหลังฟื้นขึ้นมาโจชัวก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องขังของเรือฮารุนเดินเข้ามาคุยกับโจชัวแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมว่าพ่อของมายานั้นคือเนอร์มาตาตัวจริงดั้งเดิมแต่หลังจากเขาตายไปมายาก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้แทนของพ่อและมายานั่นเองที่เป็นคนสร้างแอลฟี่ขึ้นมาเพื่อจะใช้กำจัดยาโนแมดเพื่อจะหยุดสงครามครั้งนี้เพราะที่จริงแล้วระเบิดนิวเคลียร์ที่เป็นตัวจุดชนวนสงครามไม่ได้เกิดจากพวกของซิมทำงานผิดพลาดแต่เกิดจากมนุษย์ที่เขียนโค้ดผิดแล้วก็โทษหาว่าซิมเป็นคนทำจนก่อให้เกิดสงครามขึ้นมาตั้งแต่แรกถ้าพวกซิมชนะสงครามพวกเขาจะต้องการแค่ความสงบสุขและไม่ไปยุ่งกับมนุษย์อีกต่อไปแต่กลับกันถ้าพวกมนุษย์ชนะพวกมนุษย์จะต้องออกตามไล่ฆ่าและกำจัดเหล่าซิมทุกตัวตนออกไปจากโลกนี้แน่นอนฉะนั้นแอลฟี่จึงสำคัญมากในการจะหยุดสงครามและการล้างเผ่าพันธุ์ในครั้งนี้ฮารุนตั้งใจจะยิงโจชัวเพื่อไม่ให้เขาเอาตัวแอลฟี่ไปแต่แล้วก็ถูกขัดจังหวะขึ้นซะก่อนเพราะว่าตอนนี้ยานอยแมนมาถึงฐานทัพของที่นี่แล้วก่อนที่จะระเบิดฐานทัพทิ้งทำให้มนุษย์เหล่าซิมตายไปมากมายโจชัวเองก็ใช้จังหวะนั้นเกลี้ยกล่อมให้แอลฟี่ปล่อยเข้าไปก่อนที่เขาจะกระโดดหนีลงน้ำทำให้พวกฮารุนคิดว่าเขาคงหนีไปที่อื่นแล้วแต่ที่จริงโจชัวกลับแอบเกาะเรือตามไปด้วย
พอมาถึงที่ฐานทัพก็พบว่าผู้คนมากมายต่างนั่งร้องไห้เพราะการสูญเสียจากการยิงของยานโนแมดฮารุนพักผ่อนในคืนนั้นจังหวะที่ฮารุนหลับไปโจโฉก็แอบเข้ามาปิดเครื่องเขาก่อนจะพาแอลฟี่ไปด้วยแต่แล้วก็มีสัญญาณดังเตือนขึ้นเพราะพวกทหารอเมริกันกำลังจะมาบุกอีกรอบยานเกราะของพวกทหารอเมริกันมาถึงแล้วก็บุกไล่ยิงเมืองมาเรื่อยๆพอแอลฟี่เห็นเข้าเธอก็เป็นห่วงผู้คนและก็ไม่ยอมหนีก่อนจะวิ่งกลับเข้าไปในเมืองที่กำลังมีการรบกันเกิดการต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายพวกอเมริกันส่งหุ่นยนต์ระเบิดเข้ามาระเบิดใส่ผู้คนพวกนั้นส่งหุ่นยนต์ระเบิดมาอีกตัวแต่ตัวนี้มันกลับมายืนหยุดนิ่งอยู่ต่อหน้าแอลฟี่เธอปิดสัญญาณหุ่นเอาไว้ได้ทันก่อนที่มันจะระเบิดแต่แล้วทหารอเมริกันก็ยิงเข้าใส่แอลฟี่จนบาดเจ็บทำให้โจชัวโกรธมากแล้วก็ยิงสวนกลับไปพอแอลฟี่บาดเจ็บทำให้หุ่นตัวนั้นกลับมาทำงานอีกรอบโจชัวจึงต้องรีบอุ้มเอาร่างของแอลฟี่นี้ออกมาก่อนที่มันจะระเบิดพอฮารุนเห็นว่าโจชัวตั้งใจจะช่วยแอลฟี่จริงๆเขาก็เลยอาสาจะพาโจชัวไปเจอกับเนอร์มาตาและก็จะพาแอลฟี่ไปรักษาด้วยระหว่างที่คนอื่นๆยอมตายเพื่อจะเปิดทางให้พวกเขาหนีออกมาได้พวกเขาเดินทางต่อไปบนเรือฮารุนก็มาเล่าถึงตอนที่มายาสร้างแอลฟี่ให้ฟังว่าเธอสร้างแอลฟี่เสร็จไม่กี่วันก่อนที่จะโดนบุกเมื่อหลายปีก่อนโดยการสแกนจากเอมบริโอของลูกในท้องของเธอกับโจชัวแปลว่าแอลฟี่นั้นเป็นเหมือนร่างจำลองของลูกของโจชัวที่ตายไปจากการโจมตีครั้งนั้นนั่นเองในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเดียนแดงและแอลฟี่ก็ถูกพระพาไปรักษาตัวทันทีหลังแอลฟี่ได้รับการรักษาโจชัวก็ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้และในที่สุดเขาก็ได้เจอกับมายาอีกครั้งแอลฟี่นอนกอดร่างของแม่ของตัวเองและร้องไห้มายานั้นแม้จะไม่ตายจากการโจมตีของยานโนแมดแต่เพราะเธอเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวเธอจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสและนอนโคม่าและมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเครื่องพยุงชีพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ด้วยเพราะเธอคือเนอร์มาตาเป็นผู้นำของเหล่าซิมทำให้พวกซิมถูกโปรแกรมเอาไว้ว่าจะไม่สามารถทำร้ายหรือฆ่ามายาได้พวกเขาจึงไม่สามารถปลดปล่อยเธอให้พ้นทุกข์จากความทรมานนี้แอลฟี่จึงร้องไห้และก็ร้องขอให้พ่อของตัวเองช่วยปลดปล่อยมายาให้เธอได้จากไปอย่างสงบสักทีสุดท้ายโจชัวจึงกอดมายาร้องไห้ขอโทษว่าเขาไม่สามารถปกป้องเธอได้ก่อนที่ตัวเองจะปิดเครื่องพยุงชีพของมายาแล้วก็ปล่อยให้เธอจากไปอย่างสงบจังหวะเดียวกันพวกทหารอเมริกันก็มาถึงพอดีแล้วก็เริ่มออกไล่ยิงผู้คนทิ้งเหมือนเคยฮาเวลเข้ามาถึงในนี้แล้วก็ยกปืนขึ้นขู่โจชัวเอาไว้ก่อนที่จะเอาเครื่องก๊อปปี้ความทรงจำคนตายรีบมาเก็บความทรงจำสุดท้ายของมายาเอาไว้ฮารุนโผล่เข้ามาแล้วก็ยิงเข้าใส่ฮาเวลก่อนที่เธอจะยิงสวนเขากลับจนล้มลงฮาเวลเดินมาเช็คดูฮารุนแล้วก็พบว่าฮารุนได้ยิงระเบิดเวลาใส่เธอเอาไว้และมันก็ระเบิดขึ้นจนทำให้เธอและทหารอีกคนตายไปในที่สุดฮารุนที่ใกล้ตายลุกขึ้นมาแล้วก็บอกให้โจชัวรีบพาแอลฟี่หนีโจชัวจึงหยิบเอาชิปความทรงจำของมายาติดมือมาและก็อุ้มพาแอลฟี่หนีทั้งคู่พยายามหนีออกไปแต่สุดท้ายก็ถูกทหารล้อมเมืองเอาไว้จนหมดแล้วก็จับตัวไว้ได้แล้วก็แยกพ่อกับลูกออกจากกันไปที่ยานคนละลำก่อนที่โนแมดจะยิงระเบิดทิ้งทั้งเมืองเวลาต่อมาโจชัวถูกพากลับไปที่ฐานในอเมริกานายพลแอนดรูบอกให้โจชัวทำลายแอลฟี่ทิ้งซะเพราะพวกเขาไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากเธอแล้วแถมเธอยังเป็นตัวอันตรายอีกด้วยโจชัวไม่อยากทำแต่ก็ต้องเล่นตามน้ำพอเข้าไปถึงในห้องเขาก็แอบกระซิบบอกให้แอลฟี่แกล้งปิดเครื่องก่อนตัวเองจะทำท่ายิงปืนใส่เธอระบบตรวจดูสัญญาณชีพและก็ดูเหมือนว่าเครื่องของแอลฟี่จะหยุดทำงานลงทำให้พวกเขาคิดว่าเธอตายก่อนจะส่งเธอขึ้นรถเพื่อไปทำลายทิ้งพร้อมกับโจชัวระหว่างทางแอลฟี่ก็ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็ใช้คำสั่งรีโมทของตัวเองสั่งให้รถชนเพื่อขวางทางเอาไว้และพวกเขาก็รีบพากันหนีไปเพื่อจอดจากเมืองโดยใช้การแฮกของแอลฟี่จนทำให้สามารถขึ้นเครื่องบินมาได้นายพลแอนดรูรีบสั่งการทันทีเพื่อจะหยุดเครื่องบินลำนั้นและก็สั่งให้บินกลับมาแต่แล้วแอลฟี่ก็ใช้พลังของเธอสั่งให้เครื่องบินบินขึ้นไปบนยานโนแมดแทนพวกทหารเต็มบุกเข้ายึดเครื่องบินทันทีแต่โจชัวก็เปิดระบบแรงดันทำให้ทหารหลุดออกมาจากเครื่องจนหมดและตัวโจชัวเองก็สวมชุดป้องกันและก็เตรียมเอาระเบิดไปวางไว้บนยานโนแมดแต่นายพลก็สั่งการยานให้เริ่มสแกนเพื่อจะเตรียมทำลายฐานทัพของพวกซิมให้มากที่สุดโจชัวส่งชิปความทรงจำของมายาให้แอลฟี่ก่อนจะสั่งให้เธอไปใช้พลังรีโมทเพื่อหยุดการโจมตีของโนแมดเอาไว้ให้ได้ในระหว่างที่เขากำลังติดตั้งระเบิดที่นอกยานแอลฟี่รีบวิ่งไปหยุดระเบิดเอาไว้จนสำเร็จในที่สุดก่อนจะรีบวิ่งกลับไปหาโจชัวแต่แล้วเธอก็หลงทางและไปพบกับห้องเก็บซิมของกองทัพโดยในนั้นมีซิมที่หน้าตาเหมือนกับมายาอยู่ด้วยแอลฟี่เอาชิปความทรงจำของมายาใส่เข้าไปในซิมแต่มันกลับไม่ทำงานสุดท้ายแอลฟี่จะต้องทิ้งร่างของมายาเอาไว้เพราะว่าเธอต้องรีบหนีกลับไปหาโจชัวให้ทันก่อนที่ยานโนแมดจะระเบิดบางส่วนถูกยิงเข้าทำลายเมืองซิมไปหลายที่ส่วนโจชัวเองก็กำลังจะขาดออกซิเจนตายโชคดีที่แอลฟี่มาทันและก็เปิดประตูให้พ่อเข้ามาได้แอลฟี่รีบไปเตรียมยาหลบหนีแต่และแอนดรูก็สั่งการหุ่นยนต์ปลาหมึกให้ออกจากตัวแอลฟี่เอาไว้โจชัวจึงสั่งปิดประตูยานหลบหนีตัดแขนหุ่นยนต์ออกมาทำให้แอลฟี่หลุดออกมาได้แต่ก็ทำให้โจชัวต้องติดอยู่บนยานโนแมดไปด้วยระเบิดค่อยๆเริ่มระเบิดยานโนแมดไปทีละส่วนทำให้มิสไซล์ลูกที่เหลือที่ถูกยิงออกไปใส่เมืองของซิมหยุดทำงานลงจนหมดโจชัวรีบบอกให้แอลฟี่รีบขับยานหลบหนีไปแม้จะรู้ว่าตัวเองยังต้องตายอยู่บนยานลำนี้แอลฟี่ร้องไห้และไม่ยอมหนีเพราะว่าเธอเหลือเพียงพ่อคนเดียวเท่านั้นในตอนนี้แต่โจชัวก็บอกกับแอลฟี่ว่าเขาสัญญาว่าจะไปเจอเธอบนสวรรค์
ก่อนที่เขาจะสั่งปลดยานหลบหนีให้หลุดออกไปจากยานโนแมดหลังรู้ว่าแอลฟี่ปลอดภัยแล้วโจโฉจึงเดินจากตรงนั้นไปที่สวนเพื่อรอรับจุดจบของตัวเองแต่แล้วเขาก็เจอเข้ากับซิมที่มีความทรงจำของมายาที่ตื่นขึ้นมาพอดีพวกเขาเดินเข้ามากอดกันและบอกลากันไปครั้งสุดท้ายก่อนที่ยานโนแมดจะระเบิดจนหมดสว่างไปทั่วท้องฟ้ายานหลบหนีของแอลฟี่หล่นลงมาถึงที่พื้นกลางเมืองเล็กๆของเหล่าซิมโดยมีเหล่าซิมมากมายกำลังโห่ร้องด้วยความยินดีที่ในที่สุดพวกเขาก็ชนะสงครามและก็เป็นอิสระโดยมีแอลฟี่ยืนร้องไห้ด้วยความดีใจที่เธอทำให้ความฝันของพ่อและแม่ที่อยากจะเห็นโลกที่ซิมไม่ต้องหนีตายอีกต่อไปและหนังก็จบลง